อนนี้เราก็อยู่ที่สนามไซตามะสเตเดียมตอนนี้เรามาดูบอลระหว่างอูราวะเรดไดมอนด์แล้วก็โยโกฮาม่าเอฟมารินอสที่ราทรYes. Thank you. Thank you. Thank you.ของเรามีอีกหลายตอนอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้รู้ว่าคลิปใหม่ของเราออกเมื่อไหร่สวัสดีครับ